สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กาดสมเพชรนะครับเราจะไปตามถนนรอบคูเมืองตังไหนนะครับเนาะอยู่เชียงใหม่มาจัดเบินนะครับก็สงสัยว่าอันทางเดินหิมคลองแม่ข่านี่มันจะเริ่มจากจุดไหนของเมืองนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ตรงไหนของเมืองเนาะวันนี้เราก็เลยมาเริ่มกันที่อันกาดสมเพชรนี่นะครับจะลองไปดูว่าอันต้นของมันแท้ๆนะครับเท่าที่เราจะไปได้นี่มันจะไปตังใดนะครับมันจะอยู่ตัดใดผ่านกาดมาเขาก็อันผ่านโก้งสีภูมินะครับแจ้งสีภูมิจากนั้นเขาก็ชิดตรงขวาเพื่อเขาจะออกไปถนนรอบคูเมืองทางนอกนะครับเขาก็มาเลี้ยวตัดอันที่ต่างเลี้ยวรอบคูเมืองนี่นะครับเนาะพอเลี้ยวเสร็จแล้วเขาก็อันจะชิดซ้ายครับวันนี้จะชิดซ้ายมาสักน้อยนะครับมันก็จะมีเป็นสี่แยกนะครับเราจะแยกไปทางซ้ายมือนะครับจะแยกเข้าไปที่ถนนอัศดาธรนะครับจะหันมีสะพานต่างแยกเข้ามาซ้ายมือนะครับเข้ามาสักกั๊มเดียวนะครับเขาก็จะหันว่ามีสะพานเนาะแล้วก็จะมีต่างแยกเข้าไปซ้ายมือครับไปที่อันชุมชนอุ่นอารีอีกครับเนาะตรงขัวนี่นะครับก็จะมีชุมชนอุ่นอารีซึ่งตรงนี้ผมก็หันว่ามันมีอันคลองแม่ข่าอยู่นะครับลองเลาะไปนะครับว่ามันจะไปแถวไหนตั้งเหนือพุ่นนะมาได้สักกรรมแต่ว่ามันตึกนะครับตรงเพนี่มันจะมาตึกตัดเนี่ยครับตัดเตียนชุมชนอุ่นอารีนี่นะครับมีอันประตูน้ำอยู่ตัดนี่แล้วก็เข้าไปต่อตั้งเพบัดได้นะครับกลางวันตกนี่นะครับมันไปบัดได้จะหันว่ามันตึกตัดนี่แต่ว่าถามมันคนแถวนี้เพิ่นบอกว่าไปต่อได้แต่ให้ไปแหมเพิกนึงเขาก็เลยมาแหมเพิกนะครับตะกู้เป็นอุ่นอารีนะครับที่เขาไปตะกี้เขาก็มาเพิกตะวันออกนะครับเอามาตะวันออกนี่ก็จะมีทางไปนะครับแต่ว่าทางก็ค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็หันคลองแม่ข่าได้ชัดเจนดีนะครับมาโอ้ถนนมันจะเป็นอย่างอี้นะครับมันจะเป็นทางเดินนะมันไม่ใช่ทางรถทางลานะครับเป็นทางเดินส่วนวันนี้เราเอารถถีบไปนะครับปั่นรถถีบไปเตียวโบไหวไกด์นะครับก็จะให้รถถีบลองดูนะครับมันก็ไปได้เหมือนกันนะครับบริเวณนี่ก็จะมาถึงถนนรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็มีสะพานแม่ข่ารัตนโกสินทร์นะครับเขาข้ามมาทางเหนือนี่ก็ยังมีทางเตียวสองข้างคลองแม่ข่าไปต่อได้อยู่นะครับก็จัดงามครับสองข้างทางเปิ่นมีดอกไม้มีอย่างงามดีครับช่วงที่ไปขึ้นมาทางเหนือติ๊กๆนะครับทางเส้นนี้เข้ามาทางด้านข้างบริษัทเจริญมอเตอร์นะครับเป็นอันต่างสองข้างของแม่ข่ามาจนแผ่วสะพานน้อยๆสีเหลืองๆนี่นะครับก็จะสิ้นสุดทางเตียวนะครับบ่มีทางเตียวไปแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดทางเดินข้างคลองแม่ข่านะครับมาทางเหนือเนาะเราก็มาทางเพมันไปได้น้อยเดียวนะครับเขาก็เลยจะเริ่มมาเดินทางตั้งแต่จุดนี้นะครับย้อนลงไปทางใต้ว่ามันจะผ่านที่ไหนจะได้พ่องนะครับวันนี้เรามาลองดูคลองแม่ข่าเมืองเชียงใหม่ครับจะมาลองสำรวจดูนะครับก็คิดว่าคนเชียงใหม่จำนวนมาน้อยเลยนะครับก็ถ้าจะยังบอกว่าทางเดินนี่ก็เริ่มที่ไหนแล้วก็ไปสุดสิ้นที่ใดนะครับตื่นเจ้ามาก็ไปเนี่ยการแรงมากับเมื่อบ้านกับบ่ฮู้มันเป็นอย่างใดนะครับของแม่ข่าบางคนก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่วันนี้เราจะมาสำรวจกันสักน้อยนะครับว่ามันเริ่มตัดนี้นะครับเริ่มมีทางเตียวก็เตียวกันมาสามารถเตียวแอลได้หรือว่าเอารถถีบมาปั่นก็ได้นะครับก็ได้ก็ลำบากนิดหน่อยทางเดินสองข้างคลองแม่ข่าก็เริ่มจากจุดนี้นะครับแต่ตัวคลองก็ยังทอดยาวไปทางเหนือได้แหมยาวนะครับเปิ่นไปต่อได้แต่ว่านี่เราเอาเฉพาะทางที่เปิ่นเตียวได้ไป
ปั่นรถถีบได้นะครับก็ได้ประมาณจากเริ่มตรงนี้เนาะเท่าที่ผมสำรวจนะครับเขาก็มาเริ่มจากสะพานแม่ข่ารัตนโกสินทร์ทางด้านเหนือนี่นะครับข้ามไปทางฝั่งทางใต้นะครับทางลงด้านนี้นี่ก็จะอยู่ทางด้านข้างปั๊มแก๊สนะครับเนาะที่สีเขียวๆนะครับทางขวามันมีทางลงนะครับต้องลงทางซ้ายก่อนนะครับตอนนี้หนทางลงพวกนี้มันจะอันลำบากหน่อยครับมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะต้องเข้าไปที่อันในปั๊มแก๊สนะครับเข้าไปตามปั๊มแก๊สนี่หรือว่าจะขึ้นตรงอันที่สูงๆขึ้นก็ได้นะครับขึ้นมาแล้วเข้าปั๊มแก๊สมาแล้วก็จะมีทางเตียวลงเตียวผ่านมาตะกี้นะครับอันนี้ก็จากทางปั๊มแก๊สนะครับไปเริ่มกินกาแฟพันธุ์ไทยจากนี้ก่อนก็ได้นะครับจากนั้นก็ลงมาตามทางนี่นะครับก็จะเป็นทางไม้เป็นทางเตียวถ้าเอารถถีบมาก็โยกรถสักหน่อยนะครับผมก็เอารถถีบลองดูนะครับเป็นเส้นทางที่เรามาจากอันชุมชนอุ่นอารีต่อแรกนะครับแล้วก็เลียบคลองมาทางวันออกนี่นะครับจุดนี้ทางวันตกนี่ก็จะหันว่ามีสถานีสูบน้ำเสียที่4ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเพื่อนก็คงจะสูบน้ำเสียมาบำบัดอย่างที่นี่แล้วก็ปล่อยลงทำกรรมนะครับทางนี้มันจะเป็นตั้งตันเขาก็เลยบ่สามารถไปตะวันตกได้นะครับทางนี้ก็จะมีเพียงเส้นทางเดินทางวันออกด้านนะครับซึ่งอันที่หมู่บ้านอุ่นอารีนั่นเปิ่นก็ชุมชนอุ่นอารีนั่นเปิ่นก็จะบอกว่ามันตึกมันตันนะครับเนาะเนี่ยครับมันตึกเนี่ยนะครับเพราะมันตึกอันสถานีสูบน้ำเนาะครับเราก็เลาะปิกมาตามทางที่เขามาตะกี้นะครับก็จะเห็นว่าจะมีอันประตูน้ำนะครับแล้วก็มีอันต่อส่งน้ำนะครับทางเดินไม้จะเป็นพื้นจากทางเดินไม้นะครับก็จะเป็นพื้นซีเมนต์บล็อกยาวไปครับด้านข้างมีต้นไม้ต้นหญ้านะครับแล้วก็มาถึงบริเวณปลายท่อระบายน้ำเนี่ยครับก็จะมีน้ำไหลมาแห้งอยู่นะครับเวลาน้ำไหลแห้งๆมันก็มีออกซิเจนบางส่วนเข้าไปอยู่ในน้ำได้นะครับอันนี้ก็ลองปั่นรถนะครับเลาะตามหิมคลองไปเนาะถ้าเดินนี่ก็ถ้าจะให้เปรี้ยวๆหน่อยนะครับแต่ก็หันมีสัมโคนเพิ่นก็มาเดินกันนะครับคนแถวนี้เพิ่นคุ้นเคยเพิ่นก็มาเดินกันแต่เป็นนักท่องเที่ยวนี่ก็ขึ้นยากหน่อยนะครับเฮาก็มาจนถึงสะพานถนนอัสดาธรน้ำเตื้องนะครับทางช่วงนี้ก็ดูร่มรื่นดีมีต้นไม้ปกคลุมเขียวนะครับแต่เปลี่ยวไปหน่อยนะอย่างผมว่านะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสะพานที่ถนนอัสดาธรนะครับอันนี้ก็เป็นถนนเป็นสะพานเก่าแก่หลายปีแล้วครับข้ามมานะครับข้ามถนนมาทางฝั่งทางใต้นี่ก็จะหันว่ามีทางเดินถึง2ข้างนะครับด้านซ้ายมือนี่น่าจะเป็นบริเวณของสำนักงานเจ้าท่านะครับเจ้าท่าภูมิภาคเชียงใหม่เนาะก็มีต้นไม้ล่มลื่นแล้วก็บริเวณนี้เพิ่นก็มีป้ายกิจกรรมนะครับมีป้ายกิจกรรมแสดงคุณภาพน้ำคลองแม่ข่านะครับรวมทั้งผังการเดินทางของน้ำเสียอย่างนี้นะครับในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับก็ทำให้ผมอีกคลิกใจสักหน่อยตกลงว่าน้ำอันคลองแม่ข่านี่เป็นที่ระบายน้ำเสียก็จะได้นะครับมันก็เลยทำให้คลองแม่ข่ามันก็มีสภาพมีกลิ่นมีอย่างอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเอามากลายเป็นอันที่ระบายน้ำเสียนะครับถ้าบ้านเขาจะแย่อย่างใดกันเนาะจะเอาน้ำเสียไปทางใดนะครับก็ช่วยกันกึดนะครับพี่น้องก็ลองไปตามเนี่ยครับไปตามอันต่างสักพักหนึ่งนะครับก็จะเจอประตูน้ำแหมอันครับซึ่งใจควบคุมน้ำจากทางเหนือเนาะที่เราผ่านมาเนี่ยนะครับน้ำมาก็จะมาควบคุมตรงนี้ได้นะครับก็คงจะเป็นตีใจทำความสะอาดน้ำตัวนะครับกันขี้เงี้ยอย่างที่มาเนาะตรงนี้ก็จะอันมีต้นไม้มีอย่างนะครับถ้าเอารถถีบมาก็ลำบากหน่อยถ้าเตียวก็บอกเป็นยั้งนะครับจากประตูน้ำนี่นะครับมาตามทางสักพักนะเขาก็จะหันว่ามีต่อน้ำซึ่งมีการระบายน้ำมาจากตะวันตกของเมืองนะครับเสียงน้ำก็ไหลนี่นะทำให้นึกถึงงั้นน้ำตกย่อมนะครับง่อมก็มานั่งฟังเสียงน้ำตกที่นี่ได้ก็หาแต่ว่ามันจะมีกลิ่นตัวสักหน่อยนะครับ
ผนังกำแพงสองข้างของเพื่อนก็วาดเป็นเรื่องราวต่างๆของเมืองเชียงใหม่นะครับมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมและอื่นๆเนาะช่วงนี้ก็มีความลางเลือนไปพ่องนะครับตอนที่อันเปิ้นบูมกันนี่ก็ถ้าจะอันสดใสดีนะครับทีนี้ว่างนี้แถวนี้ก็ใครจะโลกล้างโลกเรือไปพ่องนะครับอยู่ที่หน่วยงานแล้วก็ชุมชนนะครับก็จะมาช่วยกันทำให้มันดูสวยงามสดใสขึ้นได้นะครับผมว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ชุมชนเฮาเนี่ยนะครับที่จะช่วยกันหน่วยงานของรัฐแต่ก็มีงานหลายอย่างกันครับเนาะมาจะตามทางเส้นนี้นะครับบางช่วงก็มีอันบ้านมีอย่างเหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับงามนะครับสุดทางช่วงนี้ก็จะมีรูปปั้นนูนต่ำนะครับพร้อมคำอธิบายเรื่องราวของเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็สถานที่สำคัญทั้งศาสนาที่ต่างๆนะครับเนาะเปิ้นก็ทำเรื่องราวไว้นะครับก็นับว่าทำไว้ดีนะครับเป็นโครงการอะไรอย่างครับสัตตมังคละเมืองเชียงใหม่อย่างนี้ครับเนาะเพิ่นก็ทำไว้เห็นอย่างดีแต่ว่าการสืบต่อให้มันยังคงงดงามสดใสนะครับคนมาใจบริการนี่มันก็ต้องดูกันก็ครับเนาะบ่ฮู้เหมือนกันครับสุดปลายทางช่วงนี้นี่ก็จะเป็นถนนวิชยานนท์ก็ครับเนาะมีวัดชัยศรีภูมิอยู่ตรงมุมโค้งถนนปุ้นนะครับมีวัดชัยศรีภูมิอยู่แล้วก็คลองแม่ข่านี่ก็จะมีสะพานแม่ข่าวิชยานนท์นี่นะครับตัดผ่านเนาะจัดงามครับเราดูตรงมุมนี้นะครับจะเห็นว่ามีบ้านเก่าๆมีอย่างคนมาถ่ายรูปได้เนอะนะครับใครที่เป็นอันครีเอเตอร์อย่างทั้งหลายนี่ก็มาถ่ายรูปถ่ายอย่างก็ได้จัดงามนะครับสุดปลายทางช่วงนี้นะครับเป็นสะพานแม่ข่าวิชยานนท์นี่อย่างที่ผมว่านะครับแล้วก็จะมีทางลงไปถึงสองข้างนะครับถึงข้างซ้ายข้างขวานะครับข้างซ้ายนั่นก็จะกีดน้อยเราเลยมาทางขวานะครับเราเปลี่ยนมาทางวันตกนี่นะครับเพราะว่ามีคนเปิดแจ้งว่าทางวันออกมีคนเมามานอนขวางทางนะครับอันนี้ก็เจ้าหน้าที่รัฐก็น่าจะมาดูแลสักหน่อยนะครับเตือนก็มีคนเมามาอย่างมานอนขวางมาเซาะอย่างมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก็มันเกี่ยวกับแปะขอสตางค์พวกนี้นะครับมันก็ผสมเปิงนะครับเนาะอันนี้ก็ชุมชนเจ้าหนี้ที่ก็ดูแลสักหน่อยก็จะดีครับทางด้านวันตกนี่นะครับจะค่อนข้างแคบสักหน่อยแล้วก็อันติดกับบ้านเรือนที่มีผู้อาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะผ่านหลังบ้านเปิ่นนะครับก็จะหันเปิ่นตากเสื้อตากผ้ามีกิจกรรมอะไรอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องผ่านบ้านเปิ่นเขาก็ต้องเคารพบ้านเปิ่นน้อยนะครับจะไปทำเสียงดังไปอย่างนะครับไปส่องไปแลในบ้านเปิ่นนักล้ำนะครับอันนี้ก็คืออันความเป็นส่วนตัวกับเจ้าของบ้านเปิ่นสักน้อยนะครับมาเรื่อยๆมาติ๊กๆนะครับจะเห็นสะพานสีแดงๆมีโต๊ะเก้าอี้นั่งแล้วก็มีร้านกาแฟน้อยๆอยู่ตรงขวามือนี่นะครับบริเวณนี้ก็เป็นชุมชนจังม้อยนะครับเตียนสามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับหน้ามาแอลนะครับชุมชนช่างม้อยแถวนี้ว่าจะมาสักวันนะครับเนาะมาทางเพก็จะเห็นว่ามันมีความเจริญนะครับมันบ่ได้เป่าเปลี่ยวล้ำนะครับเป็นย่านชุมชนเก่าสำหรับชุมชนทั้งม้อยนี่นะครับแล้วก็บริเวณคลองแม่ข่านี่ก็เลยดูเงียบเหงานะครับเพราะมีกิจกรรมดีๆมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะมันเป็นในช่วงที่มันเป็นชุมชนนะครับมีคนมีอย่างนักก็เปิ้นสามารถทำได้ส่วนตั้งเหนือปูนนี่มันใครจะเปรี้ยวหน่อยนะครับส่วนทางนี้เปิ้นก็ทำมีกิจกรรมต่างๆนะไม่แรงไม่อย่างก็อาจจะมีคนมานั่งกินกาแฟอย่างได้นะครับหากมาเตียวถนนจังม้อยย่านจังม้อยเนี่ยเขาก็สามารถมาเตียวเดินบริเวณนี้นะครับมาเลาะเทียบไปทางเดินข้างคลองแม่ข่าได้นะครับไปโซดแถมหลายที่นะครับเป็นบริเวณที่หน้าเดินนะครับเป็นที่ walking street ที่จัดดีนะครับก็อยากแนะนำให้หลายๆคนมาลองใช้บริการมาเดินเตียวที่นี่นะครับก็จะได้บรรยากาศซึ่งมีทั้งเป็นวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนเก่านะครับถนนช้างม้อยของเรานี่นะครับก็เดินดูวิถีชีวิตชุมชนแล้วก็เดินเลาะไปตามทางนี่นะครับมันจะลัดนะครับจากจุดนี้กลับมาเดินทางต่อนะครับไปเราจะเปลี่ยนปิ้งมาตะวันออกแห่งเตื้อนะครับทางเดินตะวันออกผนังหัวตะวันออกนี่ก็จะมีภาพกราฟฟิตี้นะครับเป็นแนวยาวนะครับอันนี้เปิ้นก็คงบอกมาลบมาเลือนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนั้นเมืองมรดกโลกอย่างแต่ว่ามันอยู่ในที่ในทางของมันอย่างอี้ก็งามนะครับถ้าไปผลไปเรื่อยไปเถอะนะก็บ่เห็นตัวเลยนะครับฝีมือก็บ่ใจดีแล้วแอวผลไปเรื่อยนะครับ
อันนี้เปิดฝีมือจัดดีมาทำอย่างงดงามในที่เปิดจัดไว้ฮื้อนี่อันนี้ก็น่าสนับสนุนนะครับนักท่องเที่ยวอย่างก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปถ่ายอย่างก็เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นอันแลนด์มาร์คได้เหมือนกันนะครับสูตรตังเตียวช่วงนี้ก็จะเป็นถนนท้ายวังนะครับเนาะถนนท้ายวังนี่ก็มีที่แอวจัดนักนะครับแต่ก่อนก็เป็นที่แฮงเอาท์เหมือนกันแล้วก็มีสะพานแม่ข่าท้ายวังนะครับขวามือก็จะเป็นถนนสิทธิวงศ์นะครับก็มีห้านก๋วยเตี๋ยวห้านอะไรอย่างเตียนห้านก๋วยเตี๋ยวเกษมอย่างที่จัดลำนะครับอยู่แถวถนนสิทธิวงศ์นะครับใครได้ไปมาทางนี้ก็ลองมาแอวตรงนี้ได้นะครับส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นสะพานแม่ข่าท้ายวังนะครับถนนสิทธิวงศ์ห้านก๋วยเตี๋ยวเกษมก็ไปตั้งซื่อแล้วก็ซ้ายมือไปนะครับเขาก็จะไปต่อครับเขาก็มาต่อที่สะพานแม่ข่าท้ายวังนะครับทางด้านนี้พื้นจะเป็นไม้นะครับตัวทางเดินจะถูกสร้างยื่นเข้ามาในคลองแม่ข่านะครับถ้าดูดีๆนะบ่ได้อยู่ตรงหิมนะครับถูกสร้างเข้ามาในคลองนะครับเดินมีไม้มีเหล็กกั้มไว้ทั้งลุ่มเนาะมาติ๊กๆแล้วก็จะมาโผล่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นถนนเห็นเส้นหนึ่งนะครับเราก็ข้ามมาได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นสะพานผ่านคลองแต่บ่มีชื่อนะครับผ่านถนนราชวงศ์นะครับเนาะเตียวมาจนสุดนะครับสุดกลางนี่เขาก็จะมาเป็นสะพานจังม้อยแล้วก็ถนนจังม้อยนะครับใครมาแอวถนนจังม้อยก็มาแอวต้นนี้ได้นะครับทางขวามือจะเป็นย่านจังม้อยส่วนทางซ้ายเป็นกาดหลวงนะครับไปกาดหลวงเตียวนี่ก็จะเป็นทางจังม้อยเก่านะครับทางจังม้อยแล้วก็จะมีสะพานแม่ข่าจังม้อยนะครับส่วนทางซ้ายมือนี่ก็เขาจะไปทางกาดหลวงนะครับนี่ก็จะเป็นสะพานแม่ข่าจังม้อยก็จะมีทางลงถึง2ข้างเหมือนกันครับถึงซ้ายถึงขวาเป็นทางเตียวนะครับที่ทางเทศบาลเปิดแปลงไว้นะครับน้ำบางช่วงนี่ก็คุณภาพน้ำก็พอสมควรนะครับบ่ถึงกันหน้าเกลียดดำล้ำไปนะครับจากสะพานแม่ข่าจังม้อยนะครับทางช่วงนี้ค่อนข้างจะตรงนะครับน้ำแม่ข่าบริเวณนี้ก็ดูดีกว่าในอดีตนะครับแต่ก่อนนี่ดำขึ้นลึกมีการลูกน้ำนะครับโอ้โหถึงอเนกอนาถใจแต่ประเดี๋ยวนี้ดีขึ้นนักนะครับสามารถมาเดินได้นะครับจากสะพานแม่ข่าจังม้อยตรงนี้นะครับมากันติ๊กเขาก็จะมาโผล่ตรงเพครับหลังชุมชนวัดแสนฝางนะครับป้ายทางเดินช่วงนี้ก็จะมีถนนจังม้อยตัดใหม่ผ่านเนาะแล้วก็มีสะพานผ่านคลองแม่ข่าบ่มีชื่อเหมือนกันนะครับสะพานนี้แต่ว่าโอ้หันวิวจัดงามผ่านชุมชนจังม้อยนะครับชุมชนนั้นวัดแสนฝางนะครับที่เขาหันตั้งกำแพงขาวๆแล้วก็จะเป็นวัดแสนฝางนะครับมาแอววัดแสนฝางก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะเตียวต่อไปก็แวะไปดูวัดแสนฝางครับวัดงามครับจากสะพานนี้นะครับเขาจะเดิน2ข้างคลองได้นะครับมันรู้สึกว่าเปิ่นกล้าสร้างแล้วบ่เมินนี่นะครับทางช่วงนี้ก็ดูสวยนะครับดูงามมีมุมโค้งมีต้นไม้ล่มลื่นนะครับเป็นมุมกล้องงามๆนะครับหลายมุมใครที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับเป็นครีเอเตอร์ก็มาเดินแถวนี้มาถ่ายได้นะครับก็เชิญชวนทั้งคนไทยคนต่างประเทศนะครับมาเยี่ยมชมตรงนี้ได้สะพานเดิน2ข้างนี่ก็จะมาต่อเรื่อยๆนะครับมาจนจะเห็นว่าจะมีสะพานน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีทางเดินไปซ้ายมือได้นะครับที่เห็นมีรถอยู่นะครับไปทางซ้ายมือเนาะตรงนี้เป็นสะพานน้อยๆซึ่งเป็นชุมชนเก่าเพิ่นมีอยู่แล้วนะครับอันนี้เพิ่นก็มาทำเพิ่มนะครับให้มันแข็งแรงขึ้นก็สามารถจะเตียวผ่านตรงนี้นะครับออกไปทางแถวอันกองละโจ้หรือตอกเราโจ้ไปตลาดวโรรสหรือกาดหลวงได้นะครับออกไปทางนี้แต่ก่อนเพิ่นก็จะมีห้านหมู่คนภูเขาอย่างเพิ่นมาตั้งห้านขายครัวอยู่แถวนี้นะครับแถวในกองละโจนี่นะครับเราก็มาเดินต่อนะครับลองเดินข้ามสะพานเชื่อมนี้มาตะวันตกนะครับแล้วก็
ไปต่อก็จะหันว่าปลายทางช่วงนี้นี่เราจะไปเจอกับถนนตาแปรนะครับซึ่งเป็นอันย่านธุรกิจเก่านะครับอันนี้ก็เก่าใหม่บะเดียวก็เป็นย่านธุรกิจอยู่นะครับตรงนี้เปิ้นก็หาแปลงแล้วนะครับทางเดินนี้ก็หาแปลงแล้วเปิ้นก็เลยมีการพัฒนาบูรณะบ้านจองแถวนี้นะครับซึ่งเป็นทรงอย่างพวกห้องโคโลเนียลก็อย่างผมบอกให้รู้จักนะครับก็งามดีนะครับที่เป็นทรงโค้งๆแล้วก็เปิ้นมีการมาวาดรูปไว้ตรงนี้นะครับมีรูปวาดเมืองเชียงใหม่ในอดีตที่จัดงามนะครับมีรูปหลายๆอย่างคนแบกอย่างนี้นะครับก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับมีรูปขัวเก่านะครับเป็นขัวสะพานนวราชถึงสมัยเป็นขัวเล็กนะครับมีล้องัวนะครับคนบะเดียวบางคนก็บะหันล้องัวแล้วเนาะก็มาถ่ายรูปที่นี่ได้ครับจากจุดนี้นะครับทางเทศบาลคงจะตั้งใจให้เป็นจุดเช็คอินแห่งจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นย่านก็ค้าเก่าแก่เนาะแล้วก็สภาพภูมิทัศน์นี่ก็ดูสวยงามเพื่อนก็เลยทำบริเวณเนี่ยให้กว้างเลยนะครับแล้วก็มีหัวมีอย่างกั้นนะก็มีผู้คนมาแอวมาดูนะครับอันนี้เขาก็สามารถจะเดินดูบ้านเก่าๆแถวนี้สมัยก่อนมันได้ดูนะครับเพราะว่ามันเข้ามาได้เมื่อเดียวมันเข้ามาได้ก็โอ้จะทำให้เราได้ดูอย่างกว้างขวางนักขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นลานน่าจะทำกิจกรรมอย่างได้นะครับแล้วก็เราก็สามารถเดินทางต่อจากบริเวณนี้นะครับเดินต่อไปว่าจะไปทางใดนะครับตอนนี้เราลองปีนมาเดินทางด้านวันออกแห่งกำนะครับก็ไปตามทางนะครับลงมาก็จะเป็นทางไม้ลงมาตรงนี้กีดหน่อยนะครับเป็นทางเตียวได้คนเดียวนะถ้าเอารถถีบมานี่ก็ต้องแคบหน่อยนะครับต้องก้อยๆไปนะครับเนื่องจากมันเป็นย่านธุรกิจนะครับมีตึกมีอย่างอยู่ก็เลยทำให้มันแคบหน่อยทางเดินต่อจากนี้มาก็จะเป็นทางที่เป็นพื้นตัวหนอนนะครับมีประตูน้ำนะที่จะควบคุมปริมาณน้ำแล้วก็ขี้เหี้ยต่างๆที่มันไหลมาเนาะครับจากประตูน้ำที่ก็จะหันว่ามีทางต่อไปที่วิวก่อนนะครับจากย่านธุรกิจถนนท่าแพนี่คลองก็เริ่มกว้างขึ้นนะครับสังเกตนะครับกว้างขึ้นหน่อยแล้วก็พื้นที่ข้างทางเดินนี่ก็ดูโปร่งเป็นช่วงๆนะครับไปบางช่วงนี่ก็จะเห็นว่าโปร่งบางช่วงก็มีต้นไม้นะครับบางช่วงก็จะมีบ้านเรือนอะไรอย่างนี้ก็สามารถจะลื่นลมไปได้เรื่อยๆนะครับลื่นลมไปได้เรื่อยนะครับบางช่วงนี่ครับโปร่งดีนะมานั่งชิวๆแจ้งเอาตอนยามแรงอย่างได้นะครับต้นไม้สองข้างก็งามครับช่วงที่เพิ่นมีดอกนี่ก็จัดงามปลายของถนนนี่นะครับปลายของทางเตียวนี่นะครับก็จะไปเจอกับถนนลอยเคาะนะครับเนาะอย่างที่เรามานะครับที่เรามาเตียวมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมาโผล่ตัดนี่ครับเป็นถนนลอยเคาะเนาะถนนลอยเคาะแล้วก็สะพานแม่ข่านะครับแม่ข่าลอยเคาะเนาะถ้าไปทางขวานั่นก็จะเป็นนั้นกำแพงดินที่เป็นห้องกันนะครับแล้วก็มีวัดจังก้องอะไรอย่างอยู่แถวหั่นนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานแม่ข่าลอยเคาะนะครับมีกราฟฟิตี้ที่บางงามเห็นไหมเนาะน่าจะมาลบเห็นนะหมูนี่ปือบอลนะครับเนาะอันที่เปิดแปลงงามๆก็จัดดีนะครับบริเวณนี้ก็อยู่ด้านหลังตลาดไนท์พลาซ่าเนี่ยนะครับเนาะมีโรงแรมใหญ่ๆตั้งอยู่ก็นับว่าเป็นย่านธุรกิจนะครับมีห้านอาหารมีอย่างเท้าเตียวเขาก็จะมาแห้งแถวนี้ต่อได้นะครับจะมานั่งกินกาแฟก็ได้มีห้านกาแฟอยู่เยอะแยะนะครับแถวนี้แต่ก่อนพวกเขาว่าเป็นย่านนั้นกำแพงดินนี่นะครับแต่ก่อนเป็นย่านคนตุกเดี๋ยวนี้เป็นย่านธุรกิจคนมีเงินมีทองเนาะก็ข้ามสะพานมานะครับสะพานนั้นแม่ข่าถนนลอยเคาะนี่นะครับข้ามมาทางใต้นี่ก็จะหันว่ามีทางเตียวสองด้านนะครับถึงด้านซ้ายด้านขวาแต่ช่วงนี้นะครับทางเดินก็จะกีดหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ชิดกับอาคารใหญ่ๆนะครับอย่างเงี้ยมันจะกีดหน่อยครับเพราะมันชิดกับอาคารใหญ่เนาะอาคารเพิ่นทำมามันก็เบียดกับทางเดินนะครับอยู่ใกล้กับ
อันของแม่ค้าหน่อยนะครับก็ตามนั้นนะครับแต่อย่างน้อยก็มีพื้นที่ให้ได้เดินได้นะครับเอารถจักรยานก็ยังพอได้อยู่นะครับปั่นจักรยานให้ดูเป็นตัวอย่างเลยว่ามันมาได้นะครับที่จริงหมู่ใจจักรยานท่องเที่ยวมาทางด้านนี้ก็บ่เลวนะครับเนาะเป็นแห่งทริปหนึ่งของคนปั่นจักรยานก็ม่วนดีนะครับบางเตือเขาก็จะได้มาเจอผู้คนที่ใจคลองนี่อยู่นะครับก็ทักทายกันได้อู้จากันได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาถึงถนนช่วงนี้นะครับปลายถนนนี่ก็จะเป็นถนนสีดอนชัยนะครับมาตามทางนะครับก็ล่มลื่นอย่างที่เห็นนะครับน้ำก็ยังดูดีอยู่นะครับเราก็จะมาเจอตรงเนี้ยครับขึ้นจากขั้นใดนี้ไปก็จะเป็นถนนสีดอนชัยนะครับแล้วก็สะพานนี่ก็จะเป็นสะพานสีดอนชัยนะครับมีสะพานสีดอนชัยนี่ตัดผ่านเนาะอันนี้เป็นคลองแม่คาที่ผ่านย่านนี้นะครับแต่ก่อนย่านนี้ก็น้ำก็ดำเหมือนกันครับประเดี๋ยวนี้น้ำดีขึ้นส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นด้านไปทางด้านสีดอนชัยนะครับถนนสีดอนชัยไปวัดสีดอนชัยพุ่นนี่ครับซื่อไปพุ่นก็จะเป็นวัดสีดอนชัยนะครับนี่เราดูตามมันคงไม่ค่านี่ไปทางใต้ต่อนะครับจะเห็นว่าอันทางนี้ก็มีความร่มรื่นนะครับมีต้นไม้มีอย่างร่มรื่นดีนะครับแล้วก็มีลานกว้างๆแต่เดิมนี่เทศบาลเพิ่งก็เป็นอย่างจัดงามนะครับตอนนี้ขาดการดูแลไปสักน้อยไม่ได้ต่อว่าเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นโครงการนักเนาะก็บางที่ก็ชำรุดทรุดโทรมไปนะครับบางที่ก็ยังดูดีอยู่เนาะทางนี้นะครับเพื่อนก็จะมีป้ายความหูนะครับเป็นอันป้ายหุบปั้นแบบนูนต่ำนะครับอันที่ว่าหุบปั้นใจอันปูนนี่ก็ว่าแข็งแรงดีแล้วนะครับก็ยังมีชำรุดอยู่พ่องนะครับแล้วก็มีแผ่นศิลาจารึกนะครับแสดงตำนานของเมืองเชียงใหม่แล้วก็คลองแม่ข่าตั้งแสดงเป็นระยะนะครับว่ามีความสำคัญอย่างใดเป็นอย่างใดมาอย่างใดมีตึงภาษาไทยภาษาฝรั่งนะครับเป็นที่จริงตามแนวความคิดนี่ก็จัดดีนะครับเป็นที่ฮื้อความหูตัวนะครับอยู่ติดกับมันของจริงว่าเด้อแต่ก็มันจะมีเรื่องของการที่จะจัดการท่องเที่ยวนะครับเราจะไปหวังกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวนะครับมันมีละอ่อนต้นเต้นของเราเนี่ยป้ามาดูมาชมก็น่าจะได้นะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์นักขึ้นมีการใช้งานนักขึ้นการดูแลรักษาจากเทศบาลก็ดูคุ้มค่าขึ้นนะครับถ้าเราใช้งานมันถ้ามาได้ใช้งานมันก็ยังว่านะครับมันดูเหมือนบอกคุ้มค่านะครับแต่ที่จริงเมืองมันก็ต้องดีนะครับมันมีความคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับในการที่เราจะพัฒนาเมืองให้ดีขึ้นเนาะอย่างตรงนี้เพิ่นก็จะมีเป็นศาลาออกมานะครับเข้ามาในน้ำเนี่ยเพื่อว่าจะมาใช้น้ำให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นมาพักผ่อนหรือว่าเกิดมีลอยกระทงมีอย่างก็สามารถมาใช้ที่นี่ได้นะครับจากศาลาพักผ่อนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีป้ายเนาะเปิ่นอุตสาห์ลงทุนทำไว้จัดดีจัดงามเลยนะครับมีที่นั่งชมนั่งอะไรอย่างเนาะแต่ซ้ำเตือถ้าเป็นแม่คืนอะไรอย่างก็มันก็ค่อยจะเปรี้ยวหน่อยนะครับแต่ไฟอย่างก็บอกค่อยหันมีแต่ใดแต่ว่าถ้าเป็นแม่วันก็ยังพอนั่งได้นะครับเย็นดีก็จะมีกลิ่นน้ำนิดหน่อยนะครับจากจุดนี้เขาก็ยังพอไปต่อได้นะครับก็มีทางเตียวถึง2ข้างนะครับไปได้แห่มสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าทางนี้ก็จะมีสุสานจังคลานนะครับก็ไปเหี่ยวจังการเนี่ยนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับคนก็เลยค่อยคามบอกค่อยมาทางเพชรได้กันนะครับแต่มันมีทางเตียวต่อไปได้ถึง2ข้างเพราะว่าแถวนี้เป็นมีชุมชนอยู่นะครับจะเห็นว่าทางแถวเนี้ยจะมีอันที่พักอาศัยแต่ว่าทางเตียวนะมันจะไปยุดตรงนี้นะครับมาสู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีบ้านพักอาศัยขวางอยู่เนาะเขาก็เลยต้องโวกออกถนนใหญ่มานะครับแล้วมาถึงตรงนี้เลยครับสะพานแม่ข่าหลักแกงนี่นะครับทางที่ขาดช่วงจะเป็นช่วงหลังสุสานช้างคานนะครับมาจนถึงถนนหลักแกงเนาะแล้วก็มาถึงสะพานแม่ข่าหลักแกงซึ่งสะพานแม่ข่าหลักแกงเนี่ยเป็นที่ฮิตฮือฮาหน่อยนะครับเพราะว่าทางเทศบาลเนี่ยเพิ่นก็มาโปรโมทตัดนี่มาทำตัดนี่นะครับจนนั้นฮือฮาแล้วก็มีคนมาสักว่างหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยทำเป็นจุดท่องเที่ยวทำให้พื้นที่ถูกพัฒนา
อย่างนักเลยนะครับบริเวณนี้ซึ่งถ้าตลอดช่วงนี้พัฒนาได้อย่างอี้นี่โอ้จัดเหมาะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานแม่ข่าหลักแกงเนาะก็จะหันว่ามีห้านอย่างห้านกาแฟห้านอย่างหลายอย่างนะครับพอดีตอนนี้มาตอนช่วงไม่วันเนาะก็อาจจะดูเงียบๆนะครับน้ำก็ยังใสอยู่ห้องนะครับแต่ก็มีอย่างอื่นอยู่ หนักอยู่นะครับก็ต้องอาศัยการดูแลรักษาต่อไปนะครับต้องพยายามกันต่อไปมันคงดีขึ้นได้สักวันนะครับอาคารที่อยู่อาศัยสองข้างทางนี่ก็ถูกปรับเป็นห้านค้าห้านกาแฟให้บริการนอกท่องเที่ยวนะครับเปิ่นก็ปลูกดอกไม้ดุกอย่างสวยงามอยู่สองข้างเนาะถ้ามันเป็นย่านที่มีอันผลประโยชน์นี่นะครับผมก็คิดว่ามันจะทำให้คนที่เปิ้นมีผลประโยชน์แล้วเพิ่นก็มาดูแลช่วยกันดูแลนะครับก็ทำมันดีขึ้นเนาะเทศบาลก็พยายามแล้วนะครับที่จะทำเนาะก็มีแม้แต่จุดมาเช็คอินอย่างนี้นะครับมีอันอย่างเพื่อฝาต่อน้ำอะไรเนี่ยครับผมก็ฮิตในเมืองญี่ปุ่นแล้วก็มาที่นี่นะครับผมก็ว่าเหมือนเป็นโอตารุเมืองไทยนะครับฝาท่อน้ำก็ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นจุดเช็คอินได้นะช่วงนี้ไปบันทึกก็เป็นช่วงสายๆนะครับก็เลยดูเงียบๆสักหน่อยบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแต่ใดนะครับเพื่อนอาจจะคึกคักกันตอนช่วงแรงๆนะครับเพราะอากาศมันเย็นเนาะถ้ามาช่วงฮ้อนๆมันก็เตียวฮ้อนเหมือนกันครับช่วงแรงๆค่ำๆคนน่าจะนักขึ้นเนาะผมเคยมาช่วงนั้นคนร้ายนะครับอันจุดนี้ก็เป็นชุดเช็คอินแฮมตี้นะครับอันขัวสีเหลืองๆนี่นะครับเขาจะหันว่าที่ต้นทางพวกก็มีขัวนึงนะแต่ไข่บอกไปเช็คอินนะครับมาทั้งเพนะเป็นจุดเช็คอินนะครับมีขัวสีเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีการตกแต่งอยู่พ้องเข้ากับเทศกาลแต่ละที่นะครับมีไฟมีอย่างนอกก็ยังมาถ่ายรูปถ่ายอย่างกันได้อยู่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวบริษัททัวร์อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจัดทัวร์เป็นทริปมาตั้งเพได้มันก็คงส่งเสริมได้ดีขึ้นนะครับจากจุดนี้ก็ทำนึกถึงทางเดินหิมคลองช่วงต่างๆที่ผ่านมานะครับถ้าเราสามารถพัฒนาให้มันสะอาดดูปลอดภัยขึ้นนักกว่านี้นะคงจะดีบ่น้อยนะครับเพราะมันมีสภาพคล้ายๆอย่างที่นี่ก็ยังดีนะครับก็จะทำให้คลองแม่ข่าถูกพัฒนาตลอดสายคิดว่าการพัฒนาแม่ข่านี่ก็ที่มันสะอาดนี่ก็บอกคงอยู่กับหน่วยงานรัฐเพียงอย่างเดียวบ่ได้นะครับสิ่งสำคัญหัวใจสำคัญผมว่าน่าจะอยู่ที่ชุมชนนะครับชุมชนที่อยู่รอบข้างที่ใช้งานแม่ข่าอยู่นะครับตอนนี้เขาก็มาถึงชุมชนสถาวัดหัวฝ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ทำการของเปิ้ลนะครับจากนี้ชุมชนสถาวัดหัวฝ่ายเพื่อก็ดูแลคลองแม่ข่าบริเวณนี้ได้ดีนะครับมาเดินก็รู้สึกถึงความปลอดภัยนะครับสองข้างทางก็ยังงดงามเพราะประโยชน์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นกับผู้อาศัยทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เมืองเชียงใหม่ที่จะเป็นความประทับใจของผู้มาเยือนเนาะเฮาบ่ได้ทำก็คือตัวเฮานะครับคนที่เปิ้นมาเพิ่นก็มาเห็นเชียงใหม่งดงามเพิ่นก็โอ้ชื่นชมยินดีอยากให้มาแหมเนาะบอกลูกบอกหลานอย่างนั้นนะครับต่างเตียวสองฝากแม่ข่านี่ก็มีคลองเล็กๆมาบรรจบกันที่อันช่วงซอยสุริยะวงศ์หรือที่ห้องว่าย่านประตูก้อมนะครับเอามานี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีคลองน้อยๆนะครับมีน้ำมาประจบกันแหมสองเส้นนะครับที่มาจากทางแถวซอยสุริยะวงศ์หรือว่าประตูก้อมนะครับมาแถวนี้ก็ห้องว่าย่านประตูก้อมเหมือนกันนะครับมันเลยจากกาดก้อมมาสักน้อยนะครับก็จะหันว่าต่างเตียวเนี่ยมาตึกตอนนี้ที่เพิ่นแปลงไว้นะครับมันตึกที่แปลงแต่ว่ายังมีร่องรอยการก่อสร้างที่จะไปต่อไปได้แหมนะครับแล้วก็ไปจนถึงอันสะพานข้ามคลองชุมชนประตูก้อมนะครับที่เห็นนี่นะครับก็จะเป็นสะพานข้ามชุมชนประตูก้อมจากอันด้านนี้ไปด้านปูนอีกนะครับก็สามารถเอารถเครื่องรถอย่างผ่านได้นะครับคนก็เตียวผ่านได้แล้วก็ต่างเตียวรูปแปลงมาก็ยังมาตึกตะนี่อยู่นะครับวันนี้เขาก็มาตามแผนที่เลยเนาะมากันยาวเลยนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยมาจากถนนรัตนโกสินทร์พุ่นนะครับจางเผือกพุ่นนะครับแล้วก็มาแจ้งสีภูมิถนนวิชยานนย่านจางหม่อยท่าแพนะครับย่านลอยเคาะถนนลอยเคาะนอกก็จะหันว่ามาผ่านย่านดีๆหลายย่านแล้วก็มาที่คลองแม่ข่าละแกงนะครับเอามาสิ้นสุดการเดินทางที่ซอยสุริยวงศ์ตำบลหายานี่นะครับก็หวังว่าจะได้เห็นความร่วมมือร่วมใจช่วยกันพัฒนาคลองแห่งนี้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ความสุขของผู้คนทั้งสองฝั่งนะครับ
ก็ขอความสุขสวัสดีมีแก่ท่านครับจากลุงตีโมครับสวัสดีครับ